ในยามสงครามหลุมหลบภัยนั้นถือเป็นสถานที่สำคัญที่ช่วยให้รอดพ้นจากการโจมตีของข้าศึกซ่อนตัวอยู่ตามสถานที่ต่างๆที่สหรัฐอาณาจักรมีหลุมหลบภัยสำคัญที่ได้รับการออกแบบมาสำหรับป้องกันการโจมตีด้วยนิวเคลียร์โดยเฉพาะรวมไปถึงหลุมหลบภัยเก่าแก่ที่ใช้กันมานานและเมื่อสงครามสิ้นสุดลงที่ตั้งของหลุมหลบภัยลับหลายแห่งก็ถูกเปิดเผยสู่สายตาสาธารณชนไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปทั้งยังเปิดให้คนรุ่นหลังได้เข้าเยี่ยมชมศึกษาความลึกลับกลอุบายที่ยังหลงเหลืออยู่เช่นเดียวกับหลุมหลบภัยลับ5แห่งในสหรัฐอาณาจักรที่เรากำลังจะนำเสนอต่อไปนี้ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมได้ในปัจจุบันครับ 1. Churchill War Rooms หรือห้องวางแผนการรบของเชอร์ชิลChurchill War Rooms นับเป็นหนึ่งใน5พิพิธภัณฑ์สงครามจักรวรรดิหรือ Imperial War Museum สร้างขึ้นเพื่อบอกเล่าเรื่องราวและจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสงครามโดย Churchill War Rooms มีลักษณะเป็นห้องขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ใต้อาคารกระทรวงการคลังในย่านไวท์ฮอลล์ของเขตเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนริเริ่มการก่อสร้างในค.ศ. 1938 และใช้ปฏิบัติการเต็มรูปแบบในวันที่ 27 สิงหาคม ปี 1939 หรือ 1 สัปดาห์ก่อนที่อังกฤษจะประกาศสงครามกับเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 Churchill War Room ทำหน้าที่เป็นฐานที่มั่นและศูนย์บัญชาการของนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรในขณะนั้นคือวินสตัน เชอร์ชิลล์กับเหล่าคณะรัฐมนตรีที่คอยควบคุมการทำสงครามจากภายในก่อนที่ห้องจะถูกทิ้งร้างไปในเดือนสิงหาคมปี 1945 หลังญี่ปุ่นยอมจำนนภายใน Churchill War Room นั้นนอกจากจะมีห้องประชุมวางแผนการรบแล้วยังมีห้องนั่งเล่นและทางเดินที่เจ้าหน้าที่เคยใช้ในช่วงสงครามด้วยดังนั้นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะสามารถสัมผัสประสบการณ์เสมือนกับที่นายกรัฐมนตรีเชอร์ชิลล์เคยใช้งานในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ 2. หลุมหลบภัยนิวเคลียร์ลับแฮกกรีนหลุมหลบภัยนี้เป็นหลุมหลบภัยนิวเคลียร์ที่รัฐบาลอังกฤษสร้างขึ้นที่เมืองแนนทวิตมณฑลเซเชียซึ่งสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1950 ก่อนจะได้รับการบูรณะซ่อมแซมขึ้นใหม่ในช่วงทศวรรษที่ 1980 เมื่อภัยคุกคามจากสงครามนิวเคลียร์เริ่มปรากฏให้เห็นเด่นชัดมากขึ้นหลุมหลบภัยแห่งนี้ซุกซ่อนอยู่ในตำแหน่งลับสุดยอดใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของรัฐบาลระดับภูมิภาคที่ออกแบบมาเพื่อให้รัฐบาลของสหราชอาณาจักรสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้หากถูกโจมตีด้วยนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ภายหลังสิ้นสุดสงครามเย็นประมาณปี 1992 หลุมหลบภัยแฮกกรีนถูกขายให้บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งต่อมาได้เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมในปี 1998 ในฐานะศูนย์นิทรรศการและพิพิธภัณฑ์จัดแสดงอาวุธนิวเคลียร์ปลดประจำการที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปทั้งยังมีการติดตั้งอุปกรณ์ระบบเตือนภัยล่วงหน้าขีปนาวุธของสถานีกองทัพอากาศ RAF High Wycombeนอกจากนี้ในพิพิธภัณฑ์ยังมีโรงภาพยนตร์ที่เปิดฉายภาพยนตร์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นความลับพร้อมอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆจำลองสถานการณ์ที่จะทำให้ผู้ชมได้รับรู้ถึงสภาพหลุมหลบภัยหากถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ 3. พิพิธภัณฑ์ Western Approach พิพิธภัณฑ์ Western Approach มีอีกชื่อหนึ่งว่าพิพิธภัณฑ์สงครามลิเวอร์พูลเป็นอดีตหลุมหลบภัยที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ถนนในเมืองลิเวอร์พูลและเป็นศูนย์บัญชาการการต่อสู้ในยุทธนาวีแห่งแอตแลนติกช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ในอดีตภายในหลุมหลบภัยจึงเคยมีบรรดาเจ้าหน้าที่กองทัพเรือกว่า 300 นายทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อติดตามเส้นทางการเดินทัพและไล่ล่าศัตรูผ่านห้องปฏิบัติการกลางแห่งนี้ซึ่งปัจจุบันยังคงรักษาสภาพภายในหลุมหลบภัยให้คงสภาพเดิมเหมือนในปี 1945 ที่สงครามสิ้นสุดลงทุกวันนี้ที่นี่ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ Western Approach ที่รวบรวมผลงานของกองบัญชาการแนวรบด้านตะวันตกที่ทำหน้าที่คุ้มกันการเดินเรือรอบบริเวณแอตแลนติกต่อสู้กับภัยคุกคามจากเรือดำน้ำและการรบในยุทธนาวีแห่งแอตแลนติกภายในพิพิธภัณฑ์จะแสดงอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้งานจริงในสมัยที่เป็นศูนย์บัญชาการรบนอกจากนี้ยังมีห้องปฏิบัติการกลางห้องรหัสลับมีการจำลองสภาพของถนนในปี 1940 โรงอาหารกับห้องเรียนชุมชนและจอโปรเจคเตอร์แสดงภาพขนาดใหญ่ที่ในอดีตนายกรัฐมนตรีวินสตัน เชอร์ชิลล์เคยใช้งานในช่วงสงครามด้วย 4. หลุมหลบภัยลับสกอตแลนด์สภาพของบ้านไร่ปกติธรรมดาที่ดูเหมือนพบได้ทั่วไปนี้แท้จริงแล้วคือทางเข้าไปสู่หลุมหลบภัยลับที่เป็นศูนย์บัญชาการนิวเคลียร์ใต้ดินในเมืองไฟฟ์ในสกอตแลนด์
สร้างขึ้นเมื่อปี 1951 โดยวัตถุประสงค์เดิมเพื่อเป็นสถานีเรดาร์ของกองทัพอากาศอังกฤษโดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า RAF Trowwood ต่อมาในช่วงทศวรรษที่ 1960 สถานีเรดาร์ถูกย้ายไปที่กองกำลังป้องกันพลเรือนหลุมหลบภัยแห่งนี้จึงกลายเป็นศูนย์บัญชาการให้กับรัฐบาลผู้บัญชาการกองทัพสามารถควบคุมและบัญชาการสงครามได้ในกรณีที่หากมีการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์หลุมหลบภัยลับแห่งสกอตแลนด์ประกอบไปด้วยศูนย์บัญชาการนิวเคลียร์ศูนย์ควบคุมกองทัพอากาศห้องกระจายเสียง BBC โบสถ์ร้านขายอาวุธร้านกาแฟหอพักและโรงภาพยนตร์อีก2แห่งโดยสถานที่นี้ถูกปลดประจำการในปี 1993 และภายหลังหลุมหลบภัยที่ดูเหมือนเป็นบ้านพักอาศัยธรรมดาแห่งนี้ก็ได้รับการบูรณะปรับปรุงใหม่ให้เป็นพิพิธภัณฑ์สงครามเย็นจำลองบรรยากาศให้เหมือนในช่วงทศวรรษปี 1950 ก่อนจะเปิดให้สาธารณชนเข้าเยี่ยมชมจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองเซนต์แอนดรู 5. หลุมหลบภัยนิวเคลียร์ลับเคเวอร์ดอนแฮชที่นี่เป็นหลุมหลบภัยใต้ดินขนาดใหญ่ในช่วงสงครามเย็นตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเคเวอร์ดอนแฮชในเขตเมืองเบรนท์วูดเทศมณฑลเอสเซ็กซ์ของอังกฤษสร้างขึ้นในปี 1952 ถึง 1953 เพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติการภาคของกองบัญชาการรบกองทัพอากาศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่มุ่งเน้นการปรับปรุงและทำให้เครือข่ายการป้องกันภัยทางอากาศของสหราชอาณาจักรแข็งแกร่งขึ้นต่อมาในทศวรรษที่ 1960 ถึงต้นทศวรรษ 1990 รัฐบาลสหราชอาณาจักรได้เข้ามาดูแลรักษาหลุมหลบภัยนี้และทำให้เป็นสถานที่หลบภัยฉุกเฉินของรัฐบาลระดับภูมิภาคโดยภายในหลุมหลบภัยนิวเคลียร์ลับแห่งนี้มีทั้งเครื่องปรับอากาศเครื่องทำความร้อนระบบน้ำประปาของตัวเองและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทั้งยังติดตั้งอุปกรณ์วิทยุหลายประเภทเครือข่ายโทรคมนาคมที่ได้รับการคุ้มครองเครือข่ายเครื่องพิมพ์ทางไกลรวมไปถึงระบบทางการทหารต่างๆซึ่งอุปกรณ์เครื่องมือเหล่านี้ช่วยให้บุคลากรหลายร้อยคนสามารถอยู่อาศัยในหลุมหลบภัยลับได้นานถึง3 เดือนยังคงมีการรักษาหลุมหลบภัยนิวเคลียร์ลับเคเวอร์ดอนแฮชเอาไว้ในสภาพดั้งเดิมไว้ได้ค่อนข้างสมบูรณ์ใกล้เคียงกับอดีตนับตั้งแต่ที่ถูกปลดประจำการในปี 1992 และเต็มไปด้วยเครื่องจักรและเทคโนโลยีดั้งเดิมในช่วงทศวรรษที่ 1980 พร้อมด้วยเครื่องแฟกซ์และโทรศัพท์ย้อนยุคมากมายที่หลงเหลืออยู่ปัจจุบันหน้าที่ของหลุมหลบภัยแห่งนี้ได้แปลเปลี่ยนมาเป็นอนุสาวรีย์ประวัติศาสตร์พิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวช่วงสงครามเย็นและสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ลองจินตนาการถึงช่วงเวลาหนึ่งที่นี่เคยเป็นที่หลบภัยในอดีตราวกับผู้เยี่ยมชมได้ย้อนเวลากลับไปสัมผัสกับความหวาดกลัวและความเครียดที่เกิดขึ้นจากสงครามนิวเคลียร์